ครับกับผมนายสุรเชษฐ์ นุ่นสวัสดิ์วันนี้ก็ผมจะมาเสนอหัวข้อวิจัยในเรื่องสายอากาศรับสัญญาณดาวเทียมความถี่ KU band แบบเทอริงนะครับบทคัดย่อสายอากาศรับสัญญาณดาวเทียมแบบเทอริงเป็นงานวิจัยเชิงทดลองมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างสายอากาศรับสัญญาณดาวเทียมให้มีขนาดเล็กและง่ายต่อการติดตั้งใช้งานโดยออกแบบให้เป็นขดลวดทรงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.9 มิลลิเมตรผ่านจำนวน 5 รอบระหว่างขดลวด 6.5 มิลลิเมตรจำนวนขดลวดทั้งหมด 64 ขดแล้วนำไปติดตั้งบนแผ่นวงจรสี่เหลี่ยมจัตุรัสความยาวด้าน 30 เซนติเมตรเพื่อใช้สะท้อนสัญญาณดาวเทียมการทดสอบเพื่อหาความแรงและคุณภาพของสัญญาณแล้วนำไปเปรียบเทียบสัญญาณดาวเทียมที่รับจากจานรับสัญญาณดาวเทียมปรากฏว่าความแรงของสัญญาณดาวเทียมสายอากาศเทอริกและการรับสัญญาณดาวเทียม 97% เท่ากันแต่คุณภาพสัญญาณดาวเทียมจากสายอากาศเทอริกเป็น 0% ทั้งนี้เนื่องจากอุปกรณ์ชุดแบ่งสัญญาณ LNB ที่ใช้ทดสอบไม่เหมาะกับสายอากาศเทอริกที่ออกแบบบทนำปัจจุบันเทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านการสื่อสารผ่านดาวเทียมการสร้างสายอากาศรับสัญญาณดาวเทียมในย่าน KU band แบบเทคนิคใช้ให้สามารถรับสัญญาณได้เช่นเดียวกันกับจานรับสัญญาณดาวเทียมในย่าน KU band แบบอื่นซึ่งจานรับสัญญาณดาวเทียมที่ใช้งานโดยทั่วไปนั้นยังมีขนาดค่อนข้างใหญ่และมีราคาสูงพอสมควรโครงสร้างของสายอากาศแบบเทคนิคสายอากาศแบบเทคนิคที่ใช้กันโดยทั่วไปจะมีรูปร่างดังที่แสดงไว้ในรูป 2.1 โดยมีขนลวดตัวนั้นที่ภายในลักษณะเกลียวเป็นรูปขนลวดทรงกระบอกทำหน้าที่แพร่กระจายคลื่นและแผ่นโลหะสำหรับสะท้อนคลื่นส่วนในการป้องกันสัญญาณเข้านั้นจะผ่านจากสายโคแอนเซียนทางด้านของแผ่นสะท้อนคลื่นในบางกรณีปลายของสายจะมีคอนเนคเตอร์ต่อเข้าด้วยกับสตั๊บการออกแบบสายอากาศแบบเทคนิคนะครับสายอากาศได้ออกแบบให้รับสัญญาณดาวเทียมที่แยกความถี่ KU band โดยใช้ความถี่ 11.5 กิกะเฮิรตซ์ในการคำนวณขนาดของขนลวดซึ่งได้ใช้ขนลวดสายอากาศจำนวน64 ขดนำมาต่อกันเพื่อเพิ่มอัตราการถ่ายสัญญาณให้แรงขึ้นผลการคำนวณสายอากาศนะครับผลการทดสอบในการทดสอบสายอากาศเทอริกจะใช้เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมหลากหลายชนิดเป็นเครื่องวัดให้เห็นถึงแรงและความแรงและสัญญาณและคุณภาพของสัญญาณที่สายอากาศเทอริกรับได้ซึ่งผลการทดสอบความแรงของสัญญาณดาวเทียมที่ได้จากเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแต่ละชนิดนั้นไม่เท่ากันแต่ผลที่ได้สูงสุดคือ 97% หากแต่ผลของคุณภาพสัญญาณที่วัดได้นั้นไม่มีเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมชนิดไหนสามารถวัดคุณภาพของสัญญาณดาวเทียมได้ครับขอจบการเสนอเท่านี้ครับ